เที่ยวบินที่ยาวที่สุดในชีวิต40ชั่วโมงเพื่อไปเที่ยวรอบโลกโดยเที่ยวบินนี้เนี่ยจะผ่านประเทศที่เคยแลนด์แคร์มากแต่ว่าตอนนี้พลิกหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ประเทศที่ประชานิยมชาติล่มสลายไปถึงเมืองที่อยู่ใต้สุดของโลกเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของมนุษย์เพื่อที่จะนั่งเรือไปขั้วโลกใต้ค่ะเราไม่อยากจะเชื่อว่าเราทำกระเป๋าหายตั้งแต่วันแรกนี่เป็นครั้งแรกของการไปอเมริกาใต้แล้วก็ขั้วโลกใต้ของเรานะคะซึ่งไปคนเดียวก็เลยแบบก็แอบกลัวนิดนึงถ้าเกิดว่าไปแค่อเมริกาใต้กับขั้วโลกใต้แล้วเราเกิดแบบพังไปต่อไม่ไหวอะทริปเราก็คือจบแค่ตรงนั้นเลยก็เลยแบบแอบกลัวนิดยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักกระเป๋าเลยไม่กล้าชั่งกลัวเสียกำลังใจเราขออวดของเล่นได้ปะนี่คือขวดน้ำใช่ไหมแต่นี่มันยืดได้ตอนนี้ตื่นเต้นมากกับแบบว่าตื่นเต้นหมดทุกอย่างอยากให้แบบรู้สึกถึงความตื่นเต้นนี้ของเราเพราะแบบเมื่อกี้ยังอยู่ในห้องทำงานอยู่เลยตอนนี้อยู่ดีก็จะได้เที่ยวรอบโลกแล้วทุกคนมันแบบว่าคือนี่นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้บินสายการบินเอธิโอเปียซึ่งเป็นสายการบินในแอฟริกาเนาะในช่วง 1970 ถึง 80 ด้วยปัจจัยเรื่องภูมิประเทศและสภาพอากาศทำให้ผู้คนจำนวนหลายแสนคนต้องอดอยากเนื่องจากขาดแคลนอาหารและน้ำอย่างรุนแรงและในปี 2020 เร็วๆนี้นี่เองนะคะมีสถานการณ์ conflict in northern Ethiopia หรือสงครามในบริเวณชายแดนทางเหนือของเอธิโอเปียซึ่งยังคงดำเนินต่อเนื่องทำให้ผู้คนในแถบนั้นต้องเผชิญกับความอดอยากวันนี้เราจะได้สต็อปกัน3 ชั่วโมงที่อาดิสอาบาบาเมืองหลวงของเอธิโอเปียที่มีความเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้เพิ่งถึงเอธิโอเปียค่ะอากาศหนาวกว่าที่คิดมากๆเลยแบบลงจากเครื่องมาแล้วตกใจในความแบบลมนี่ขนาดยังไม่ทันออกไปจากเครื่องบินออกไปจากสนามบินเลยนะง่วงขอโทษเครื่องบินมันก็โอเคนะก็แบบก็ลำแคบๆหน่อยแล้วก็เบาะแข็งมากเบาะแข็งมากจริงๆแล้วก็เบาะเครื่องบินมันจะเป็นสีแบบเขียวเหลืองซึ่งเป็นสีประจำธงของเขาเราต้องไปที่เกต A7 นะคะคนเยอะมากคนเยอะสุดๆนี่คือ6 โมงเช้านะคะแต่เราจะต้องไปตรงนั้นนะคะตรงเกต A7 เราเป็นคนที่หลงทางบ่อยมากเพราะสายตาสั้นอ่านป้ายไม่เห็นตอนแรกเรากะจะทำเลสิกก่อนเดินทางแต่ว่าไม่มีเวลาพักฟื้นก็เลยมาหาทางลาดให้สายตาดีขึ้นโดยการไปตัดแว่นใหม่ให้มันเป๊ะๆไปเลยในวันนี้จะพาทุกคนไปเตรียมสายตาด้วยกันที่หอแว่นหรือ Better Vision ค่ะเราคิดมากเรื่องดีไซน์ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยมีดีไซน์แล้วก็แบรนด์ให้เลือกเยอะมากแต่แว่นกันแดดก็น่ารักนะแว่นกันแดดทำเป็นแว่นสายตาได้ไหมนะคะเพิ่งรู้ว่าเราสามารถตัดแว่นกันแดดให้เป็นแว่นสายตาได้ก็เลยจะตัดเผื่อไว้อันนึงอีกอันเนี้ยเอาเป็นแว่นกันแดดแบบปกติซึ่งปั่นเป็นคนที่สายตาสั้นแล้วก็ทั้งสองข้างไม่เท่ากันขวาสั้น25ซ้ายสั้น275ความสามารถในการมองเห็นของตาด้านซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าข้างขวาการทำงานของตาทั้งสองข้างร่วมกันทำงานได้ดีเป็นปกติค่ะซึ่งถ้าใครอยากตัดแว่นสายตาโดยละเอียดกับพี่ๆที่เชี่ยวชาญจริงๆก็มาเจอพี่ๆเขาได้ที่สาขา M Quartier หรือร้านหอแว่นทั่วประเทศเลยนะคะก็ดูเป็นสนามบินปกติที่หนึ่งแล้วก็มีเก้าอี้ที่ดูสบายมากแบบบึ้ดลงไปแล้วบึ้ดลงไปเลยแล้วก็ดูมีของกินก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปหาฟาสต์ฟู้ดที่ไม่เคยเห็นที่อื่นกินดีกว่าคุณครับผมว่านี่อาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักเดินทางก็เป็นได้คุณจะทั้งตื่นและเมาไปพร้อมๆกันอร่อยนะชอบที่มันมีแบบฟองๆทุกคนไม่เหมือนกินกาแฟเหมือนกินมาร์ตินี่ที่ติดขมนิดๆแรงนะเนี่ยทุกคนสรุปว่าพอไปถึงเครื่องบินไฟนะหลับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลย
เราว่าไอ้เอ็กซ์เพรสโซ่มาร์ตินี่เมื่อกี้มันแรงอยู่นะแบบว่า เราเห็นคนจีนที่สนามบินมีเยอะมากเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเอธิโอเปียเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่เศรษฐกิจเขาก้าวกระโดดเร็วอะค่ะเพราะว่าเขาให้จีนเนี่ยมาลงทุนเยอะ เช่น สร้างรถไฟสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆหลายๆประเทศในแอฟริกาตอนนี้ก็คือเอาทุนจีนมาสร้างเมกะโปรเจกต์แล้วก็กำลังมีปัญหาว่าแบบบางประเทศก็ไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้คืนจีนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอธิโอเปียเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นประเทศที่ตั้งใจว่าตัวเองจะเป็นมหาอำนาจของภูมิภาคเนี่ยเขาก็เลยมีแผนเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดีถ้าถามว่าตอนนี้เอธิโอเปียเป็นประเทศที่แบบว่าเจริญแล้วไหมมันก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียวเหมือนเขากำลังพัฒนาอยู่ แต่ว่าเขาก็แตกต่างจากภาพจำที่คนทั้งโลกจำเขาได้เมื่อหลายสิบปีก่อนมากแล้วอะค่ะก็เลยถือว่าดีนะที่ได้มาน่าเสียดายที่ครั้งนี้เราได้แค่มาบินทรานสิตเร็วๆแต่ว่าสต็อปต่อไปของเราก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันคือบัวโนสไอเรสอาร์เจนตินาประเทศที่ดาราสาวคนหนึ่งได้เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็ประชานิยมหนักมากจนประเทศล่มสลายเลยค่ะก่อนหน้าที่เอวาเปรองจะมีชื่อเสียงระดับโลกและเป็นสตรีคนสำคัญในประวัติศาสตร์สังคมการเมืองของอาร์เจนตินาเธอเคยเป็นแค่เด็กสาวธรรมดาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทห่างไกลแต่เอวาก็เข้าเมืองมาแสวงโชคในฐานะนักแสดงและผลิตละครวิทยุจนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดังและได้แต่งงานกับควนเปรองซึ่งต่อมาได้เป็นประธานาธิบดีอาร์เจนตินาทำให้เอวาเนี่ยได้เป็น First Lady นะคะเอวาผลักดันนโยบายประชานิยมเช่นด้านการศึกษาหรือสวัสดิการทางสังคมเช่นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามุ่งแก้ปัญหาความยากจนของชนชั้นแรงงานแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเอวาเนี่ยเป็นที่รักมากๆเลยนะคะเป็น Woman of People ของอาร์เจนตินาจนถึงทุกวันนี้ถึงเธอจะเสียชีวิตในวัยแค่ 30 กว่าด้วยโรคมะเร็งหลังจากนั้นอาร์เจนตินาประสบปัญหาเงินเฟ้อและหลังจากที่ควนเพรองเสียชีวิตนะคะรัฐบาลประชาธิปไตยก็ถูกทหารยึดอำนาจและทำการรัฐประหารและอาร์เจนตินาก็เข้าสู่ยุค Dirty War ซึ่งกว่าประเทศจะฟื้นตัวและกลับมาเป็นประชาธิปไตยก็กินเวลาไปอีกหลายสิบปีตอนนี้2 ทุ่มครึ่งที่บัวโนสไอเรสนะกำลังเดินย้ายเทอร์มินอลอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปตรงไหนกันแน่เดินต่อดีกว่าไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวลงทางเดี๋ยวเจอกันตอนนี้เราอยู่ตรงซอกที่เป็นที่เก็บวิวแชร์เพราะว่าแบบมันรู้สึกคอมฟอร์ตดีแบบเป็นรูๆอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าจะนั่งอยู่ตรงนี้จนเช้าเลยดีไหมเพราะว่าเราคือเครื่องบินตี 3เครื่องบินเทคออฟตี 4ใช่ไหมก็คืออีก6 ชั่วโมงก็ไม่แน่ใจว่าจะนั่งรอตรงนี้6 ชั่วโมงดีไหมหรือออกไปหาโรงแรมน้อยข้างนอกดีเพราะว่าเราก็อยากเห็นบัวโนสไอเรสมานานแล้วอะไรเงี้ยข้อเสียก็คือมันจะนอนคืนและเราต้องตื่นให้ทันตื่นตอนตี 2ให้ทันไม่อย่างนั้นน่าจะตกเครื่องแต่ก็เอาไปหาโรงแรมน้อยข้างนอกกันดีกว่าสุดท้ายไม่ได้ไปนอนโรงแรมเพราะว่ามันแพงมากก็เลยนั่งทำงานรออยู่ที่คาเฟ่แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นชุดนอนเรียบร้อยเพื่อความสบายการเดินทางของเรายังไม่จบเสียงหายการเดินทางของเรายังไม่จบค่ะตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องตอนตี 3ออกบินตอนตี 4เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายที่เมืองใต้สุดของโลกอะตอนเช้าคือจริงๆตอนนี้สดใสมากเพราะว่ามันเวลากลับกับที่ไทยอะตอนนี้แบบเช้าที่ไทยเราก็เลยแบบหน้าตามีความสุขแต่เดี๋ยวต้องพยายามเปลี่ยนเวลานอนแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบชิบหายบันไลกันหมดทุกอย่างตลอด40 ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกหลายครั้งมากแต่ว่าพอมันเป็นพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดหมายปลายทางของเราอ่ะมันพิเศษกว่าที่อื่นพอถึงที่หมายแล้วแดดออกเนี่ยมันรู้สึกว่าดูเป็นโชคดีจังเลยในทริปนี้เราลงจอดที่อุชุอายาด้วยฟ้าสวยอากาศดีทุกอย่างเพอร์เฟกต์ไปหมดยกเว้นอย่างเดียวคือกระเป๋าเราหายหมดเลยในกระเป๋าเรามีอุปกรณ์ทำงานที่จะต้องใช้ตอนไปรอบโลก
แล้วหลังจากเนี้ยเราจะต้องไปขึ้นเรือ 21 วัน ถ้าเราไม่มีกระเป๋าเราอะเราจะทำยังไง จะทำงานยังไง จะใส่อะไร เรามาแก้ปัญหากันแบบมีสติแบบไม่ร้องไห้ เมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วแต่เราจะไม่ร้องไห้ เราก็ต้องแก้ปัญหาก่อน สุดท้ายเราก็ทำได้แค่ฝากเรื่องไว้ และรอ อย่างน้อยอากาศก็สวย ฟ้าสวย แต่โคตรหนาวเลย แต่อย่างน้อยฟ้าก็สวยและแดดออกนะค่ะตอนนี้เรามีกล้อง มีที่ชาร์จ คอมและมือถือ มีเสื้อนอนอีกตัว ก็ไม่ดีแต่ก็ไม่แย่เกินไป เดี๋ยวเราว่าเราไปโรงแรมก่อนเพื่อที่จะไปตั้งหลัก380 yeah What if the world had more of your smile? Chile the country are you born here No, I was there 36 years that's long I lost my bag in Buenos Aires yeah This one or the the other one the big one Oh my god. นอกจากเมืองที่สวยมากๆ จะทำให้อารมณ์ดีขึ้นหน่อยแล้ว แท็กซี่กับคนที่สนามบินยังบอกเราว่า ที่นี่กระเป๋าหายเยอะมาก ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวมันก็มา ที่นี่สวยมากเลย I made it to the end of the world อยากให้อยากส่งอากาศตรงนี้เข้าไปในกล้องมันแบบว่าเฮ้ยอากาศมันสะอาดมากแล้วมันเงียบมากเลยอ่ะแบบ เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแบบ เหมือนทุกอย่างมันเงียบอ่ะมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์มีเสียงรถผ่านนิดหน่อยเสียงคนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าดูภูเขาดิเป็นภูเขาแบบภูเขาหิมะถูกต้องอ่ะภูเขาหิมะเหมือนในนิทานอ่ะเราไม่ค่อยเศร้าที่กระเป๋าหายละตอนแรกก็ตกใจแบบเกือบร้องไห้อยู่อะแต่ว่าพอคิดดูมันก็เรายังมีกล้องของเราอยู่เรายังมีอุปกรณ์วาดรูปของเราอยู่เรามีเสื้อนอนที่นุ่มมากของมูจิแล้วก็เราอยู่ end of the world อะไม่รู้จะเศร้าไปทำไมตอนนี้เรามีเวลา2 วันก่อนที่จะขึ้นเรือถ้าเกิดว่า2 วันนี้เราไม่ได้กระเป๋าคืนจริงๆก็เดี๋ยวเราได้ไปช้อปปิ้งในเมืองกันแต่ถ้าได้คืนก็ดีก็โอเคเป็นวันที่ดีเราลากตัวเองมาถึง end of the world จนได้ดอกไม้น่ารักสุดๆเราชอบดอกหญ้าข้างทางแบบนี้มากเลยด้านนี้คือชิลีด้านนั้นคือซูเปอร์เบอร์รี่ภูเขาน้ำแข็งและนู่นคือขั้วโลกใต้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปขั้วโลกใต้กันค่ะว้ายดาว เราไม่ได้นอนดีๆมา50 ชั่วโมงแล้วทุกคนแต่เราตื่นเต้นมากและมีความสุขมากและมันสวยมากมันสวยมากพอละเข้าข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็ได้ดูวิวแบบภูเขาน้ำแข็งกันจนอ้วกไปอีกหลายวันถ้าเกิดว่าเราป่วยตั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันจะจบ The end of the world is not too bad ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องไปต่อ เพราะว่าจุดหมายต่อไปของเราคือขั้วโลกใต้ทวีปที่มีอากาศแปรปรวนและรุนแรงที่สุดในโลก แล้วก็อาจจะสวยที่สุดในโลกได้เหมือนกัน ติดตามต่อได้ที่ช่องนี้นะคะ